น้องสาวคันมีกลิ่นเพราะอะไรสัญญาณโรคร้ายหรือเปล่าสาเหตุหลักๆนะคะที่ทำให้น้องสาวคันและมีกลิ่นนะคะก็ได้แก่ 1. เกิดจากการติดเชื้อค่ะ 2. นะคะเกิดจากการใส่กางเกงหรือเสื้อผ้าที่รัดแน่น 3. นะคะเกิดจากการรับประทานอาหารค่ะเช่นอาหารที่มีกลิ่นแรงหรือว่าอาหารหมักดองและ 4. นะคะเกิดจากการส่วนล้างช่องคลอดค่ะวิธีดูแลน้องสาวคือล้างทำความสะอาดแค่ภายนอกโดยเลือกสบู่ที่มีความอ่อนโยนมีค่ากรดด่าง pH ที่เหมาะสมกับน้องสาวนะคะโฟมน้องหอมค่ะเนื้อเขาเป็นวิปโฟมล้างออกง่ายเป็นสารสกัดจากธรรมชาติอ่อนโยนต่อผิว pH สมดุลกับน้องสาวมากๆค่ะช่วยลดอาการตกขาวอาการคันและกลิ่นอับใช้ได้ทั้งชายและหญิงค่ะใช่ครับใช้แล้วน้องชายสะอาดหอมไม่มีกลิ่นอับผู้ชายก็ควรดูแลตัวเองเหมือนกันนะครับ